ปี 2025 เนี่ยครับช่อง PBD Channel ของเราทำคอนเทนต์ไปเยอะมากๆเลยนะครับมีหลายตัวที่เป็นเกมมิ่งเกียร์ที่ถูกใจผมมากๆทุกครั้งในช่วงสิ้นปีครับผมจะจัดอันดับเกมมิ่งเกียร์ประจำปีนะครับอันดับ 1 2 3 แต่ปีนี้ผมคิดว่าผมไม่อยากจะจัดอันดับแบบนั้นครับผมขอใช้วิธีเป็นการมอบรางวัลแล้วกันนะครับ Best of PBD Channel ครับในหัวข้อต่างๆปีนี้จะมีเกมมิ่งเกียร์ตัวไหนที่เข้าตาผมบ้างไปดูกันครับSing your highline with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet.When everyday life gets you down, you gotta steal the crowd. สวัสดีครับคลิปสุดท้ายของปี 2025 ของช่อง PBD Channel นะครับก็เหมือนเป็นธรรมเนียมของทุกปีครับผมจะจัดอันดับ Gaming Gear นะครับซึ่งปีนี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่แข่งกันเรื่องของ DPI ไม่ใช่แข่งกันเรื่องของเซนเซอร์แล้วแต่มันแข่งกันเรื่องของวัสดุนะครับปีนี้เราเจอเมาส์วัสดุแปลกๆเพียบเลยนะครับเจอเมาส์สเปคแปลกๆเพียบเลยซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะจัดอันดับใช่ไหม1 2 3 4 5นะครับในแต่ละหมวดผมก็กลับมาคิดดูนะครับปีนี้ผมอาจจะไม่ได้จัดอันดับแล้วเพราะผมรู้สึกว่าเกมมิ่งเกียร์แต่ละชิ้นเนี่ยมันก็มีความเหมาะสมสำหรับแต่ละคนนะครับถ้าเกิดผมจะมาจัดอันดับตัวนี้อันดับ1อันดับ2อันดับ3แปลว่าตัวที่เหลือมันไม่ดีหรอก็ไม่ใช่นะครับคลิปวันนี้ผมเลยใช้วิธีเหมือนเป็น Best of PBD Channel แล้วกันแต่ละหัวข้อที่ผมคิดมาเนี่ยตอนนี้มีประมาณ7หัวข้อแต่ละหัวข้อมันจะมีเกมมิ่งเกียร์ตัวไหนที่เหมาะสมที่จะได้รับคำชื่นชมจากผมนะครับขอบอกก่อนนะครับคลิปวันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับโอเคครับไปเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ Best for your grip นะครับซึ่งผมขอแบ่งการจับเมาส์เป็น3รูปแบบเนื้อใหญ่ๆนะครับpalm grip claw grip แล้วก็ finger tip นะครับเมาส์ที่เหมาะกับการจับแบบ palm grip สำหรับผมนะครับผมขอยกให้เจ้า Suwi EC1DW นะครับหรือว่าเป็น EC1 ไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับผมเลือกตัวนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับผมใช้ EC1 มาตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะครับจนตอนโตมาได้ลองมาจับอีกรอบผมก็รู้สึกว่าเข้ามือเหมือนเดิมมันยังคงเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจเหมือนเดิมสำหรับคนมือไซส์ใหญ่แบบผมนะครับแล้วก็อยากจะตามหาทรงมือขวานะครับผมแนะนำตัวนี้เป็นตัวแรกเลยเพราะว่ามันเข้ามือกับเรามากๆนะครับแล้วก็ตำนานก็คือตำนานครับข้อกริปครับผมขอยกให้ตัวนี้ครับ Endgame Gear XM2W 4K V2 นะครับเป็น Endgame Gear รูปทรงในตำนานนะครับทรงหน้าต่ำท้ายโด่งแน่นอนรูปทรงนี้มันเหมาะกับการจับแบบคอกริปอยู่แล้วนะครับยิ่งใครที่ชอบจิกตัวเมาส์นะครับผมอยากจะแนะนำตัวนี้เป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ด้วยคุณภาพของ Endgame Gear ครับมันเชื่อใจได้อยู่แล้วนะครับเป็นเมาส์ที่โปรเพลเยอร์ใช้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับการจับแบบ Finger Tip สำหรับผมนะครับขอยกให้ตัวนี้ครับ ATK F1 V2 นะครับหรือว่าเป็นทรง Viper Mini นะครับเป็นเมาส์ไซส์เล็กนะครับแล้วก็จุดคลิกมีความเตี้ยมากนั่นแหละด้วยความเล็กของเขานะครับแล้วก็บวกกับความมือใหญ่ของผมนะครับการจับแบบ finger tip โคตรดีเลยแล้วก็ด้วยตัวเมาส์มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับไม่มีปัญหาในการใช้นิ้วในการจับเลยนะครับเล็กพริกขี้หนูจริงๆตัวนี้นะครับใครที่มือใหญ่แล้วใช้ finger tip เป็นหลักครับอยากจะให้ลองตัวนี้มันดีมากๆนะครับหัวข้อที่2ครับ The Weight King นะครับเมาส์เบานะครับผมขอเลือก2ตัวครับตัวแรกครับ Saber V2 Pro นะครับตัวนี้เป็นทรงพูดง่ายๆก็คือเป็นทรง Viper Mini นะครับน้ำหนักนะครับช่างสดๆตอนนี้นะครับอยู่ที่35กรัมเป๊ะๆเลยนะครับโคตรเบานะครับอีกตัวหนึ่งครับ Damoshak M5 Air นะครับดูจากรูปทรงก็รู้เลยว่ามันเบาแน่นอนนะครับซึ่งน้ำหนักอยู่ที่32กรัมเป๊ะๆเลยนะครับนั่นแหละ2ตัวนี้ครับผมถือว่าเบาน่าจะที่สุดในช่องเราแล้วในปีนี้นะครับหัวข้อที่3ครับ Best Performance and Tech นะครับหรือว่าเมาส์ที่มีสเปคที่โหดนะครับในปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับพี่จีนมาแรงมากนะครับสำหรับเมาส์จากแบรนด์ ATK เพราะว่าเขาใช้เป็นพวกชิปเซตแล้วก็เซนเซอร์ในเวอร์ชันล่าสุดนะครับมีข้อดีข้อเด่นเลยคือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับตัวนี้นะครับ ATK X1 V2 ครับให้แบตที่800มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ด้วยความที่ใช้ชิปเซตที่กินพลังงานน้อยนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้ที่800ชั่วโมงครับผมก็รู้สึกว่าเยอะมากๆเยอะจนเกินไปด้วยซ้ำนั่นแหละครับถือว่าเป็นไฮไลท์เด่นในปีนี้เลยนะเพราะว่าเรามีเมาส์ที่ประหยัดพลังงานมากแล้วก็ยังให้คุณภาพการแทร็กเป้าที่ดีมากๆเหมือนกัน
อีกหนึ่งตัวนะครับผมขอยกให้ Pulsar นะครับในเมาส์ตระกูล Crazy Light นะครับเพราะว่าตระกูล Crazy Light เนี่ยเขาจะมีการลดน้ำหนักที่เบามากๆอย่างแรกเลยคือเขาจะตัดพวกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปตัดเรื่องสวิตช์การเปิดปิดตัวเมาส์ตัดเรื่องสวิตช์การเปลี่ยน DPI นะครับซึ่งพวกเนี้ยมันส่งผลต่อน้ำหนักหมดนะครับเขาจะเป็นสวิตช์แบบสวิตช์เล็กๆตัวเนี้ยแล้วก็จะติดอยู่กับแผงวงจรข้างในเลยนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับแบรนด์ Pulsar น่าจะเป็นเจ้าแรกที่ทำนะครับในการลดน้ำหนักทุกส่วนเลยนะครับซึ่งต้องชื่นชมครับแล้วก็ทำได้ดีพอสมควรเลยเพราะว่าสามารถลดน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเลยหัวข้อต่อไปครับ Best Budget นะครับหรือว่าสุดยอดเมาส์ราคาถูกนะครับปีนี้ผมยกให้ VGN F2 นะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของสเปคเรื่องของคุณภาพเรื่องของงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าที่เราจ่ายไปคุ้มราคามากๆนะครับซึ่งเขาจะมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับตั้งแต่รุ่นธรรมดาไปจนถึงรุ่นท็อปสุดเมาส์ตัวนี้ครับเราสามารถเลือกรุ่นธรรมดาได้นะครับที่ผมดูราคาสดๆในตอนนี้นะครับเซนเซอร์เป็น3395แล้วก็ให้แบตที่800มิลลิแอมป์นะครับสวิตช์สามารถคลิกได้100ล้านครั้งนะครับราคานะครับใช้โค้ดเหลืออยู่ที่ประมาณ1,000นิดๆเองซึ่งผมถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากๆนะครับก็ถ้าใครกำลังตามหาเมาส์ราคาพันต้นๆนะครับแล้วอยากจะได้เมาส์ดีๆผมแนะนำ VGN F2 คุ้มกับเงินที่จ่ายไปแน่นอนหัวข้อที่5ครับ Deep Innovation ครับตัวแรกผมยกให้ตัวนี้ครับ Orbital Pathfinder ครับเมาส์ตัวนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับเราสามารถปรับแต่งรูปทรงได้นะครับซึ่งสามารถปรับได้ราวๆ 3,000 กว่าแบบเลยถือว่าเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆสามารถตามหารูปทรงที่เข้ากับมือเพื่อนๆได้จากเมาส์ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเมาส์ตัวนี้เป็นสินค้าจากแบรนด์คนไทยของเราครับคนไทยเราเป็นคนคิดค้นครับแล้วก็ตอนนี้เขาเพิ่งเปิด Official Shop ในไทยนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ในแอปส้มเราด้วยนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะตามหาความสุดครับแล้วก็อยากจะตามหาตัวเองนะครับว่าเราชอบเมาส์รูปทรงประมาณไหนครับใน 3,000 กว่าแบบมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่มันเข้ากับเพื่อนๆครับก็เนี่ยครับ Orbital Pathfinder สามารถให้คำตอบได้ครับ The Innovation อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ครับ G-Wolf Wook ครับเป็นเมาส์ที่มี2เซนเซอร์นะครับเป็นเมาส์ที่แปลกมากๆนะครับรูปทรงเป็นเมาส์ทรงใหญ่ครับเป็นเมาส์แบนๆหน่อยนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเซนเซอร์ครับคือ1ครับตรงนี้คือเซนเซอร์นะครับจะมีความค่อนไปด้านหน้าหน่อยๆอีก1จุดนะครับคือตรงนี้ครับจุดตรงนี้ครับคือเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์มันจะอยู่ใต้นิ้วของเราครับเวลาเราจับเมาส์ใช่ไหมเซนเซอร์จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ต้องพูดตามตรงนะครับเล่นยังไงก็ยากมากเป็นเมาส์ที่ใช้งานยากมากๆนะครับแต่เขาบอกว่าการที่มันมีเซ็นเซอร์ใต้นิ้วเนี่ยมันจะทำให้เราเล็งได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับใช้นิ้วในการนำทางซึ่งถ้าเกิดเราปรับให้ชินอ่ะมันจะทำให้เราเล่นดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ผมไม่ชินสักทีนี่แหละที่เอามาเล่าครับเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่แปลกมากๆนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีแบรนด์ไหนเรียนแบบหรือเปล่าเพราะว่ามันถ้าเกิดปรับตัวได้ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากๆเลยครับสำหรับอะไรแบบนี้นั่นแหละครับผมขอให้รางวัล The Innovation แล้วกันนะครับ G-Wolf Wook ครับหัวข้อที่6ครับแบรนด์คนขยันแห่งปีครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเดาคำตอบได้นะครับปีนี้ครับผมยกให้ Pulsar ครับเพราะว่า Pulsar ปี 2025 เนี่ยเขาออกเมาส์เยอะมากๆนะครับแล้วก็ไปคอลแลบกับทุกคนเลยคอลแลบกับโปรเพลเยอร์คอลแลบกับทีมคอลแลบกับแบรนด์ต่างๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าปีนี้ Pulsar สร้างเมาส์ไปกี่ตัวนะครับแต่ต้องชื่นชมครับเขาขยันมากๆแล้วก็เมาส์แต่ละตัวของเขานะครับมันจะเป็นการคิดค้นใหม่อ่ะเขาไม่ได้เอาตัวเดิมมาอัปเกรดนู่นนี่นั่นเหมือน ATK แต่เขาแบบคิดค้นขึ้นมาใหม่เลยนะครับอันนี้ต้องชื่นชมแล้วก็คิดว่าปี 2026 น่าจะเป็นปีทองของ Pulsar เช่นกันนะครับเพราะว่าเขาก็มีการไปคอลแลบกับแบรนด์ต่างๆนะครับเช่นของ Waxy Pulsar Waxy อ่ะในปีหน้าเขาจะออกเมาส์1ตัวนะครับแล้วก็เขาก็มีการไปซื้อแบรนด์ Letter Gaming Gear ใช่ไหมตอนนี้ก็มีแผ่นรองเมาส์มาแล้วคิดว่าในปี 2026 น่าจะเป็นปีทองของ Pulsar เช่นกันครับแบรนด์คนขยันของเราครับหัวข้อที่7ครับหัวข้อสุดท้ายครับ My Personal Pick นะครับผมขอเลือก3ตัวแล้วกันที่ผมชอบที่สุดในปีนี้นะครับอย่างที่บอกผมชอบคนเดียวนะครับคนอื่นไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับอันดับ3ผมขอยกให้ตัวนี้ครับ Cygen NP01S Ergo นะครับเป็น Ergo นะเวอร์ชัน Ergo คือเวอร์ชันทรงมือขวานะครับเป็น NP01 เวอร์ชันทรงมือขวามันอาจจะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่แต่ส่วนตัวแล้วผมใช้แล้วรู้สึกว่าเล่นได้ดีขึ้นมันเข้ากับมือผมมากๆเลยแล้วก็มันจะมีความแปลกมันจะมีความแอบไฮบริดหน่อยๆเพราะว่าสวิตช์ด้านหน้าเพื่อนๆดูมันเอียงน้อยนะครับสวิตช์ด้านหน้าเอียงน้อยแล้วก็เป็นทรงมือขวามันจะมีความเอียงหน่อยนะครับแบบนี้นะครับคือมันจะเป็นไฮบริดกึ่งไปทางมือขวาผมก็นิยามเมาส์ตัวนี้ไม่ถูกเหมือนกันแต่พอได้จับจริงๆแล้วโคตรเข้ามือเลยจุดเด่นของแบรนด์นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของรูปทรงที่เขาคิดแล้วคิดอีกจนได้มาเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับนั่นแหละแล้วก็ Waxy เขามีให้ลองเมาส์ด้วยนะครับลองทักไปถามที่เพจ MSR แล้วกันนะครับใครที่อยากจะใช้สินค้าของ Waxy แล้วไม่แม่นใจเรื่องรูปทรงครับลองทักไปถามทางเพจดูก่อนอันดับ2ผมยกให้ตัวนี้แล้วกันครับ ATK A9 Air นะครับที่เพิ่งลงรีวิวไปก็ต้องพูดตามตรงนะครับผมไม่ใช่แฟน G-Pro นะครับไม่ใช่แฟนรูปทรงประมาณนี้นะครับแต่พอได้ลองตัวนี้แล้วโอเคเมาส์มันใหญ่จริงแต่น้ำหนักที่มันลดลง
งไปอ่ะผมรู้สึกว่ากำลังพอดีกำลังเข้ามือผมเลยการเหวี่ยงการฟลิกตัวเมาส์การหยุดตัวเมาส์ค่อนข้างที่จะเข้ากับมือผมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของรูปทรงมันไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เรื่องของความสวยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเลือกเหมือนกันเพราะว่ามันสวยมากๆนะครับนั่นแหละครับด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับมันทำให้เมาส์ตัวนี้มีความกลมกล่อมมากๆแล้วก็เข้ากับคนมือใหญ่แบบผมมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปในคลิปเต็มนะครับไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมี A9 Extreme หรือเปล่าที่จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดซึ่งมันยังสามารถอัปเกรดอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนั่นแหละ ADK ก็ยังหาอะไรมาดูดเงินเราพอสมควรเลยนะครับสำหรับปีนี้อันดับหนึ่งครับคิดว่าหลายคนก็เดาไม่ถูกแน่นอนแต่ผมขอเลือกตัวนี้แล้วกันครับ Run Rivertan V4 ครับมันอาจจะเป็นเมาส์นอกกระแสครับคนอาจจะไม่ได้สนใจเมาส์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับแต่ด้วยตัวผมนะครับใช้จริงแล้วรู้สึกว่าชอบมากๆอย่างแรกนะครับมันเป็นเมาส์ใหญ่ทรงไวเปอร์นะครับจะมีความแบนๆหน่อยแล้วก็มีความใหญ่ๆหน่อยนะครับอีกหนึ่งเรื่องคือความสวยเพื่อนๆดูแล้วกันน้ำเงินเมทัลลิกนะครับแล้วก็ด้านข้างมีลายเห็นไหมด้านข้างมีลายเนี่ยครับความสวยมาเป็นอันดับ2นะครับอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของเทคโนโลยีข้างในครับเพราะว่าเมาส์ตัวนี้ถ้าเกิดเราดูในซอฟต์แวร์จริงๆอ่ะเราสามารถตั้งค่าอะไรแยกได้หลายอย่างเลยนั่นแหละด้วยเหตุผลต่างๆนะครับความกลมกล่อมอะไรต่างๆสเปคต่างๆความสวยต่างๆมันทำให้ผมขอเลือกตัวนี้เป็นอันดับ1ประจำปีนี้แล้วกันนะครับขอแถมอีกนิดนะครับเรื่องของคีย์บอร์ดครับปีนี้ผมยกให้ MG 75 Max จาก iRock นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่ถูกใจผมแล้วกันเพื่อนๆลองดูคลิปนี้ครับไม่ใช่เพราะว่ามันกันน้ำได้เฉยๆนะครับแต่สเปคข้างในเนี่ย 0.001 นะครับแล้วก็เรื่องของคีย์แคปนะครับเพื่อนๆดูมันจะเป็นแบบใสแล้วก็เวลาไฟลอนเนี่ยสวยมากๆเลยแล้วก็ขอแถมนิดนึงครับในเรื่องของแผ่นรองเมาส์ครับแผ่นรองเมาส์ผ้าประจำปีนี้ที่ถูกใจผมที่สุดครับคือ Onyxinic ฉลองครบรอบ4 ปีร้านไม้มอสนะครับเหตุผลง่ายๆเลยครับคือมีคุณภาพดีแล้วก็สวยมากๆเลยสำหรับลวดลายตัวนี้ส่วนแผ่นกระจกนะครับผมขอเลือกตัวนี้ครับ DK Resin ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแผ่นกระจกที่ใช้งานง่ายมากๆสวยมากๆแล้วก็มีราคาบัดเจ็ตมากๆนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยสัมผัสผมไม่อยากให้มองข้ามเลยนะครับผมรีวิวเต็มไว้แล้วอยากให้ดูรีวิวก่อนนะครับถ้าถูกใจก็แนะนำให้สั่งซื้อครับปี 2025 ผมรู้สึกว่าเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับวงการเกมมิ่งเกียร์ของเราเหมือนกันนะเพราะว่าแบรนด์ใหญ่ๆอ่ะพวกแบรนด์จากอเมริกาแบรนด์จากยุโรปอ่ะเขาไม่ค่อยเปิดตัวเกมมิ่งเกียร์ใหม่ๆไม่รู้เพื่อนๆสังเกตไหมเราจะไม่ค่อยเห็นอะไรใหม่ๆในปีนี้เลยกลับกันนะครับแบรนด์จากจีนมารัวๆเลยมาจนแบบผมตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับก็อยากให้เปิดใจนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องนะครับที่จีนมาแรงมากๆอย่างที่เราเห็นในสังคมทั่วไปอ่ะก็จะมีเรื่องของรถยนต์รถไฟฟ้าจากจีนมาเพียบเลยแล้วก็หลายคนใช้เยอะมากๆเลยอีกเรื่องนึงที่ผมพอมีความรู้ก็จะเป็นเรื่องของวงการวิ่งคือส่วนตัวผมก็วิ่งด้วยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนผมก็ใช้พวก Nike Adidas ตัวท็อปคู่ละ 9,000 ผมใช้มาหมดแล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยปัจจุบันที่ผมใช้วิ่งประจำมันก็เป็นรองเท้าจากจีนนะครับคู่ละ 4,000 กว่าบาทแต่ดีพอๆกับ Nike ราคา 9,000 เลยอันเนี้ยถ้าเกิดเราเปิดใจอ่ะเราจะเจออะไรที่มันประหยัดเงินเราแล้วก็คุณภาพเทียบเท่ากับพวกท็อปได้เลยมาจนถึงวงการเกมมิ่งเกียร์นะครับบางตัวนะครับราคาถูกกว่าครึ่งนึงเลยนั่นแหละครับมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเรานะครับแต่ก็อย่าลืมเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ผมพูดทุกคลิปนะครับเรื่องของรูปทรงสำคัญที่สุดครับแล้วเมาส์ประจำปี 2025 ของเพื่อนๆคืออะไรครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับเจอกันปี 2026 นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับขอให้ติดตามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ